สวัสดีครับผมปีโรจน์ตั้งธรรมทิตินะครับเรียกผมว่าโจก็ได้นะครับเป็น CTO และผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทปอดน้อยคอนซัลทิงนะครับก็วันนี้นะครับอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับการสร้างProduct นะครับที่เราพยายามจะ localize ตัว AI ให้เข้ากับภาษาไทยนะครับกับProduct ต่างๆที่เรามีที่บริษัทบอดน้อยนะครับรวมถึงการใช้ MongoDB ใน Product ต่างๆของเรานะครับก็จริงๆต้องเล่าก่อนว่าบอทน้อยนะครับเริ่มใช้มองโกเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะตั้งบริษัทนะครับเราเกิดขึ้นโดยการส่งแชทบอทนะครับที่ชื่อว่าบอทน้อยนะครับจะเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินหรือเคยใช้บอทน้อยมาบ้างนะครับเพราะปัจจุบันเรามีเพื่อนอยู่บนบอทน้อยเนี่ยประมาณ3 ล้านกว่าคนนะครับเราส่งแชทบอทตัวนี้ไปประกวดที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้ International Awards กลับมานะครับแล้วก็มีหลายๆบริษัทสนใจอยากจะให้เราทำแชทบอทที่เหมือนกับบอทน้อยนะครับนั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาโปรดักต์ต่างๆที่เราพยายามจะ localize ตัว AI สำหรับภาษาไทยนะครับโอเคเริ่มต้นครับขอเผื่อบางท่านไม่รู้จักบอทน้อยนะครับก็จะขอเล่าสักนิดหนึ่งนะครับปัจจุบันบอทน้อยนะครับเรามีactive user อยู่บนแพลตฟอร์มนะครับถ้าเป็นตัวแชทบอทเนี่ยประมาณมากกว่า 7,000 คนนะครับที่ active อยู่นะครับแล้วก็เรามีจริงๆเรามีหลาย Product มากนะครับอยากจะแนะนำบอทน้อย Voice ด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย traction เนี่ยน่าจะสูงที่สุดในบรรดา Product ทั้งหมดของเรานะครับเมื่อปีที่แล้วเราติดtop 10นะครับน่าจะอยู่ประมาณอันดับ 6 ของ Google Search นะครับบอทน้อย Voice ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านลองไปใช้ Product ตัวนี้นะครับเพื่อสร้างเสียงแล้วก็เอาไปทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับปัจจุบันสมัครมีพอยต์ให้ฟรีด้วยนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับโอเคทีนี้อยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับจริงๆก่อนจะมาเล่าในวันนี้นะครับก็รู้สึกประมาทนิดนึงเพราะว่าเราใช้มองโกมาประมาณ7 ปีนะครับตั้งแต่วันแรกเลยที่ตั้งบริษัทนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเราผ่านการใช้งานมาเนี่ยมันใช้ถูกต้องหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเป็น best practice ไหมที่เราสามารถจะเอามาแชร์ให้ทุกท่านฟังได้นะครับแต่ว่าหลังจากที่ฟังสปีกเกอร์หลายๆท่านเมื่อเช้าก็รู้สึกว่าวิธีการใช้งานก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็ได้ความมั่นใจตรงนี้แล้วก็หวังว่าทุกท่านก็จะได้ประโยชน์กลับไปจากการที่ผมมาแชร์สิ่งที่เราทำให้ฟังในวันนี้นะครับซึ่งณวันแรกนะครับเรามีบอทน้อยเนี่ยมีเพื่อนแค่ประมาณ 6,000-7,000 คนนะครับในจังหวะที่เราส่งตัวแชทบอทเนี่ยไปประกวดนะครับก็ยังไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับจำนวนยูเซอร์ยังไม่ค่อยเยอะนะครับจำนวนข้อความต่อวันเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับฉะนั้นด้วย storage capacity ที่เรามีเนี่ยกับสิ่งที่ Mongo provide ให้เนี่ยมันก็เพียงพอนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆตื่นมาวันหนึ่งเราไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มีผู้ใช้งานหลักแสนนะครับทำให้เซิร์ฟเวอร์ล่มนะครับเราก็ต้องรีบทำการ scale นะครับแล้วก็เพื่อให้บอทเนี่ยกลับมาใช้งานได้นะครับก็เป็นที่มาของการเริ่มใช้ MongoDB อย่างจริงจังก็จะเริ่มมีการใช้ indexing มีการเอาตัว vector search เข้ามาในช่วงหลังๆนะครับจนถึงตัว LLM ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าไปเรื่อยๆนะครับระหว่างทางนะครับซึ่งณวันแรกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านที่เคยผ่านการพัฒนาแชทบอทมานะครับจุดเริ่มต้นถ้าเราย้อนกลับไปประมาณ 8-10 ปีที่แล้วนะครับบอทส่วนใหญ่จะเป็น rule based นะครับทุกที่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ if else นะครับแล้วก็จะต้องมีคู่คำถามกับคำตอบที่ถูกใส่เข้าไปในฐานข้อมูลในปริมาณมากๆนะครับเพื่อที่เราจะได้คำตอบที่แม่นยำที่สุดสำหรับบริบทที่คนถามเข้ามานะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเรามีฟีเจอร์อะไรระหว่างทางมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ indexing vector search โมเดล NLP หรือการทำ large language model เพื่อ generate คำตอบกลับไปหาลูกค้านะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมจะอธิบายให้ทุกท่านฟังในวันนี้นะครับโอเคก่อนอื่นขออนุญาตนะครับแนะนำตัว Product ของบอทน้อยสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วบอทน้อยเราทำทั้งหมดปัจจุบันจะมี Product ทั้งหมดประมาณ5 Product นะครับ5 Product ของเรานะครับประกอบกันจะกลายเป็นSolution สำหรับการสร้าง Digital Human นะครับโดยที่เราโฟกัส
ไปที่การ localize นะครับตัวภาษาถิ่นของแต่ละประเทศนะครับปัจจุบันเราซัพพอร์ตทุกภาษาในอาเซียนนะครับรวมถึงอังกฤษจีนญี่ปุ่นอาจจะมีอีกหลายภาษาที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ภาษาหลักๆเนี่ยเราสามารถซัพพอร์ตได้ครบทุกภาษานะครับเราใช้ MongoDB สำหรับทุก Product นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแชทบอทแพลตฟอร์มเรามองว่าส่วนนี้คือสมองของบอทนะครับไม่ว่า Channel หรือ Input จะเข้ามาเป็นอะไรก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วมันจะถูกส่งไปที่ส่วนสมองนะครับก่อนที่จะ Response ข้อมูลกลับไปนะครับเรามีบอทน้อย Voice นะครับเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างเสียง Text to Speech นะครับเรามี S2V นะครับหรือ Speech to Video นะครับคือเป็นการsynchronize ตัวเสียงเนี่ยกับการขยับปากขยับหน้าขยับตานะครับเรามีบอทน้อย Open API นะครับสำหรับ Developer ในการสร้าง API เพื่อนำมาทำ commercialize บนแพลตฟอร์มของเรานะครับเรามีบอทน้อย ASR นะครับสำหรับการทำ speech to text นะครับซึ่งโมดูลทั้งหมดนี้ประกอบกันนะครับก็จะกลายเป็น Digital Human DD ตัวหนึ่งนะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับจากภาพที่เห็นในสไลด์เราก็จะเอาข้อมูลที่ผ่าน Product เราทั้งหมดเข้าไปเก็บที่ MongoDB นะครับแล้วเราก็จะมีอีก2 Layer ด้านหลังก็คือ1เป็นแอปพลิเคชันสำหรับ User ที่จะสามารถเข้ามา config ตัว conversation journey หรือว่า config ค่าต่างๆเกี่ยวกับเสียงโทนเสียงเลือก speaker เลือกคนพูดเลือกเสียงนักข่าวเลือกเสียงเนอหรือฟีเจอร์ต่างๆที่เรามีให้ใช้บริการบนแพลตฟอร์มของเรานะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากบอทน้อยเนี่ยมี Data เยอะมากตั้งแต่วันแรกที่เราลอนช์นะครับปัจจุบันเรามีณวันที่พีคสุดๆจริงๆเนี่ยเรามีข้อความเข้ามาวันหนึ่งเกิน20 ล้านข้อความนะครับฉะนั้นเรามี Data เยอะมากๆนะครับฉะนั้นเราจะมีอีกเลเยอร์หนึ่งแยกขึ้นมาด้านบนนะครับคือเป็นเลเยอร์ของการทำ Analytics นะครับซึ่งแยกออกมาจากตัว data storage ที่เราเอาไว้เก็บ transaction ของการใช้งานของลูกค้านะครับซึ่ง Data พวกนี้เราสามารถเอาไปทำ customer segmentation ทำ fraud detection ทำ predict churn นะครับลูกค้าที่จะย้ายจากการใช้บริการของเราไปอยู่กับเจ้าอื่นแทนนะครับหรือการทำ recommendation personalization นะครับ sales forecasting หรือแม้กระทั่ง forecast ว่าเมื่อไหร่ระบบจะล่มนะครับอันนี้คือภาพใหญ่นะครับของทางบอทน้อยที่เรามีเป็นโซลูชันที่ให้บริการกับลูกค้าณปัจจุบันนะครับส่วนนี้อาจจะเป็นส่วนที่เล่าเกี่ยวกับ Product นะครับซึ่งผมอาจจะเล่าเร็วๆนิดนึงเพราะอยากจะไปโฟกัสที่จุดที่เราพูดเกี่ยวกับการ transform จาก traditional solution ที่เราใช้ if else นะครับมาจนถึงการใช้ LLM ในปัจจุบันนะครับผมอยากจะแสดงให้ทุกท่านที่นี้เห็นเฉยๆว่าที่แพลตฟอร์มของบอทน้อยเนี่ยเรามีฟีเจอร์ที่เราเรียกว่า active learning นะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งใน key feature ที่เราพยายามพัฒนาเพื่อตอบโจทย์เพราะเวลาเราไปหาลูกค้าครับเรามักจะได้คำถามกลับมาว่าเราจะสามารถทำ AI ตัวไหนได้ไหมที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองโดยที่เราจะไม่ต้องใช้คนเนี่ยเข้าไปสอนนะครับบนบอทน้อยแพลตฟอร์มนะครับเรามีฟีเจอร์นี้นะครับที่เราสามารถที่จะเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการเทรนข้อมูลเข้าไปบางส่วนนะครับแต่ว่าอะไรก็ตามที่ลูกค้าทักเข้ามาหลังจากนั้นนะครับระบบจะมีการช่วย predict หรือทำนาย input ที่เข้ามานะครับเพื่อที่เอากลับมาเทรนในแพลตฟอร์มนะครับแล้วเราสามารถเซตค่า threshold ให้บอทสามารถเรียนรู้ข้อมูลพวกนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมองว่าเป็นโซลูชันที่ยังไม่ complete นะครับเพราะว่ายังไงก็ตามด้วยความซับซ้อนของตัวภาษานะครับถ้าเราปล่อยให้ระบบเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองทั้งหมดเนี่ยยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาค่อนข้างเพี้ยนนะครับแต่ว่าในอนาคตผมมองว่าอันนี้เป็นเทรนด์ที่ระบบเนี่ยจะสามารถถูกพัฒนาเพื่อช่วยซัพพอร์ตลูกค้าในการสร้าง Product หรือการ transform องค์กรของตัวเองได้นะครับเรามี API Connector นะครับเรามีพาร์ทที่เป็น Analytics ใน Solution ที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับเรามีพาร์ทที่เป็น Channel Connection นะครับบอทน้อย Support ทั้งการต่อ Social Channel ต่างๆรวมถึงช่องทางที่เป็นเสียงนะครับปัจจุบันเราทำ Solution Voice Bot นะครับสำหรับ
support customer service นะครับลูกค้าที่โทรมาสอบถามข้อมูลทั่วไปหรือเราทำตัว voice bot ที่เป็น outbound นะครับสร้างเสียงเพื่อโทรเตือนลูกค้าที่อาจจะมีนัดกับโรงพยาบาลหรือนัดกับที่ไหนนะครับในวันถัดๆไปนะครับแทนที่เราจะใช้คนโทรนะครับหรือสามารถทวงยอดค่าใช้จ่ายที่ลูกค้าคงค้างอยู่กับบริษัทต่างๆนะครับอันนี้เป็นบริการที่เรามีให้ใช้อยู่ปัจจุบันแล้วก็สุดท้ายนะครับแน่นอนแชทบอทไม่สามารถเข้ามาแทนที่คนได้ 100% นะครับทุกวันนี้ฉะนั้นเราก็จะมีช่องทางไลฟ์แชทนะครับในกรณีที่ลูกค้าตัวบอทไม่สามารถรับมือกับลูกค้าได้นะครับเราก็มีช่องทางที่เราสามารถมาสร้างทิเก็ตหรือโอนเคสมาให้ลูกค้าเพื่อคนจะได้มาคุยต่อเพื่อปิดเคสต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ผมพูดถึงเมื่อตอนต้นนะครับอันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านจริงๆนะครับถ้ามีโอกาสอยากจะให้เข้าไปลองเล่นตัวบอทน้อย Voice นะครับปัจจุบันเหมือนที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือทุกโปรดักต์ของบอทน้อยนะครับเราเชื่อมต่อกับ MongoDB ทั้งหมดนะครับบอทน้อย Voice นี่ก็เช่นกันนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เรามีเสียงของนักพากย์หลายๆคนนะครับที่เรามีให้ทุกคนสามารถเข้าไปเลือกใช้เพื่อสร้างคอนเทนต์หรือทำคอนเทนต์ได้นะครับก็โซลูชันที่เรามีทั้งหมดนะครับก็คือตัว speech recognition ตัว chatbot แล้วก็ตัว text to speech 3 ตัวรวมเป็นโซลูชันของ voice bot ที่ทุกท่านสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับตัว service แล้วก็ product ต่างๆที่ทางบอทน้อยมีให้บริการนะครับทีนี้ผมขอใช้เวลาส่วนที่เหลือนะครับพูดถึงโซลูชันนะครับภาพรวมนะครับว่าจากวันแรกนะ day 1ที่เราเริ่มสร้างตัว Product นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่มีการเอาตัว LLM เข้ามา integrate เนี่ยครับภาพมันเป็นยังไงนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงไปถึงโค้ดลึกๆเหมือนสปีกเกอร์ท่านอื่นๆนะครับแต่อยากให้เห็นว่าคอนเซปต์ high level เราพัฒนายังไงตั้งแต่ day 1นะครับอันนี้คือภาพตั้งแต่วันแรกเลยนะครับที่เราเริ่มพัฒนาแชทบอทนะครับหรือแพลตฟอร์มทุก Product ที่เรามีนะครับทุกอย่างต่อกับ Channel นะครับแล้วผ่าน if else แล้วก็ Transaction ทั้งหมดเก็บเข้าไปใน Mongo นะครับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับสำหรับ User ก็ต่อเข้า Mongo นะครับเป็น Storage รวมถึง Analytics ทั้งหมดนะครับเหมือนเราทำเป็น Centralized Storage แล้วทุก Transaction ถูกเก็บในนี้นะครับแล้วก็ทุกอย่าง Simple มากๆใช้ Rule Base นะครับสายนี้ต่างขึ้นมานิดนึงนะครับผมเพิ่ม indexing เข้าไปใต้ database นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนื่องจากการสร้างแชทบอทด้วยคู่คำถามคำตอบและ rule base เนี่ยมันใช้ข้อมูลเยอะมากๆนะครับแล้วการ query ข้อมูลจาก big data เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเราก็เลยต้องหาวิธีในการทำ indexing เพื่อเพิ่มความเร็วนะครับเพราะแชทบอทสำคัญคือ2อย่าง1ความแม่นยำนะครับ2ความเร็วนะครับฉะนั้นสิ่งที่ transform จากภาพแรกก็คือการเพิ่ม indexing เข้ามาใน database นะครับและเพื่อเพิ่มความแม่นยำนะครับเราก็เพิ่มตัว machine learning นะครับหรือตัว NLP NLU นะครับ natural language processing natural language understanding เข้าไปนะครับเสริมกับตัว if else นะครับเราจะเรียก approach นี้ว่า hybrid approach เพราะมันใช้ทั้ง2อย่างนะครับในการที่จะ filterนะครับคำถามที่ลูกค้าถามเข้ามาแปลงเป็น intent ก่อนที่จะเอา intent เนี่ยไป query ว่าคำตอบเนี่ยคืออะไรนะครับเมื่อสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ Mongo ก็ introduce นะครับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า vector search นะครับเราก็ได้มีการเอา vector search เข้ามาใช้ในตัว architecture เราเหมือนกันนะครับปัญหาคือ vector search เนี่ยค่อนข้างช้านะครับแต่มันเพิ่ม flexibility ที่มากขึ้นสำหรับการหาคำตอบในระบบนะครับฉะนั้นเราไม่ได้ utilize ตัว vector search เนี่ย 100% นะครับมันก็จะถูกแบ่งเป็นกรณีว่ากรณีไหนควรใช้ vector search กรณีไหนควรใช้ standard query นะครับแต่ภาพสุดท้ายนะครับที่ผมกำลังโชว์อยู่ตอนนี้นะครับก็คือเราได้มีการเอาตัว LLM เนี่ยเข้ามานะครับสิ่งที่ LLM ช่วยแก้ปัญหาตัว vector search ให้เราได้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงนะครับคนที่เ
เป็นเทคนิคจะเข้าใจว่า vector search เนี่ยถ้าเราไม่มีเราส่วนใหญ่เราสามารถใช้ regular expression แทนที่เข้าไปได้นะครับเนาะทีนี้พอมี vector search เนี่ยมันก็ลดความจำเป็นของการใช้ regular expression ลงไปนะครับแต่ LLM เนี่ยครับหรือ large language model หรือการเขียน prompts เนี่ยเพื่อ extract หรือดึงข้อมูลที่สำคัญในบริบทนั้นออกมานะครับมันสามารถช่วย filter input ที่เข้ามาจากลูกค้าเพื่อที่เราจะสามารถนำไป query ในฐานข้อมูลได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับผมจะขอยกตัวอย่างแล้วกันที่ผมเจอนะครับกับลูกค้าประกันนะครับหลายๆเจ้าผมยกตัวอย่างว่าลูกค้าชอบพิมพ์มาว่าแจ๊ส15ซ่อมอู่นะครับแจ๊สคือ Honda Jazz นะครับ15คือปี2015เนาะซ่อมอู่คือชนิดการซ่อมนะครับสิ่งที่ตัวพร้อมเนี่ยสามารถทำได้ก็คือพร้อมสามารถไปหายี่ห้อถ้าเราเขียนพร้อมดีๆนะครับมันจะสามารถดึงยี่ห้อรุ่นปีและรูปแบบการซ่อมแล้วเราสามารถดึงแค่ข้อมูลตัวนี้ครับไป query ต่อได้นะครับมันก็จะไม่ต้องเอาทั้งบริบททั้งประโยคเนี่ยครับเข้าไปที่ vector search แล้วรอ output นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถนำพร้อมมาช่วยสำหรับการเติมเต็มโซลูชันของตัว conversational AI ของเรานะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานของตัว prompts นะครับกับ documents ที่เราอัปโหลดในอดีตนะครับวิธีการสร้างแชทบอทนะครับในเครื่องมือหลายๆเครื่องมือในปัจจุบันที่ทุกท่านอาจจะเคยมีประสบการณ์นะครับเราจะต้องใส่สิ่งที่เรียกว่า expected phrase เข้าไปนะครับก็คือสิ่งที่เราคาดว่าลูกค้าจะพิมพ์เข้ามานะครับพร้อมกับคำตอบที่เราจะต้องการให้มันตอบกลับไปนะครับตัว LLM ก็ช่วยลดเวลาตรงนั้นนะครับโดยการที่เราสามารถเอา document เนี่ยเข้าไปอัปโหลดนะครับเดี๋ยวเอา URL หรือเอาเอกสารที่เรามีนะครับในตัว KM ขององค์กรเข้าไปอัปโหลดเพื่อแปลงตรงนั้นนะครับเป็นเวกเตอร์นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถนำสิ่งที่ลูกค้าพิมพ์เข้ามาพูดเข้ามาหรือ input ที่เข้ามาเนี่ยครับแปลงเป็นเวกเตอร์ใน space เดียวกันเพื่อหาว่าสิ่งที่ใกล้ที่สุดกับข้อมูลที่เรามีใน storage เนี่ยครับคืออะไรนะครับและเราสามารถนำข้อมูลในเอกสารที่มีความใกล้เคียงที่สุดกับสิ่งที่ลูกค้าพิมพ์เข้ามาหรือ input ที่เข้ามาเนี่ยครับมาเข้าที่ generate prompt เพื่อสร้างเป็นรูปแบบของคำตอบที่เราส่งกลับไปยังลูกค้าหรือผู้ที่ถามคำถามเข้ามานะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ของการใช้ตัว large language model ในโซลูชันของบอทน้อยนะครับซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือมันเพิ่มความ flexible นะครับมันเพิ่มความง่ายนะครับต่อการใช้งานของตัวแพลตฟอร์มนะครับมันเพิ่มความสามารถในการตอบคำถามกลับไปยังลูกค้าโดยที่คำถามจะไม่ซ้ำหรือว่าจะไม่เหมือนเดิมจะไม่ static เหมือนทุกครั้งเวลาเหมือนกับที่เราเคยทำเหมือนกับที่เราเคยสร้างตัวแชทบอทในอดีตนะครับแล้วก็ง่ายขึ้นกับลูกค้าในการใช้งานนะครับอันนี้ก็คือรูปแบบของตัวเอกสารที่เราสามารถอัปโหลดเข้าไปได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งคิดอีกต่อไปแล้วว่าคำถามหรือ expected phrase ที่เราคิดว่าลูกค้าจะพิมพ์เข้ามาเนี่ยคืออะไรนะครับซึ่งปัจจุบันบอทน้อยเราก็มีให้บริการนะครับตัวแพลตฟอร์มนะครับที่เราสามารถสร้างเป็น KM นะครับหรือตัว knowledge management ในองค์กรที่ผมยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าประกันของผมเนี่ยครับพิมพ์มาว่า Jazz หรือ City นะครับถ้าเราไปใช้ใน Chat GPT หรือ Gemini บางทีอาจจะเข้าใจว่า Jazz เนี่ยคือดนตรีนะครับแต่เราสามารถสร้าง knowledge management system ตัวนี้ครับให้เข้าใจว่าสิ่งที่ลูกค้าพิมพ์เข้ามาเนี่ยมันอยู่ในโดเมนของยานพาหนะนะครับเพื่อที่จะสามารถไปดึงข้อมูลจากหลังบ้านนะครับมาให้ลูกค้าได้ว่าสิ่งที่ลูกค้ากำลังตามหาอยู่คืออะไรนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการใช้ตัว KM หรือ Large Language Model ในการสร้างแพลตฟอร์มสำหรับทำ internal Q&A สำหรับพนักงานภายในองค์กรนะครับที่เรามีให้บริการนะครับซึ่งแน่นอนครับทุกอย่างก็คือทุก transaction ก็จะผ่านการใช้งานผ่านโมดูลของ MongoDB นะครับในการเก็บข้อมูลทุกอย่างนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นพาร์ทสุดท้ายของเซสชันของผมแล้วนะครับอยากจะเล่าสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าจาก Day 1เนี่ยที่เราเริ่มใช้ตัว Database ของทาง Mongo นะครับจนถึงปัจจุบันผมเจอว่าข้อดีเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับคือบอทน้อยเนี่ยมี transaction ค่อนข้างเยอะนะครับที่เข้ามาในแต่ละวันนะครับฉะนั้นผมไม่จำเป็นจะต้องมานั่งปวดหัวเรื่องการ scale การscale up scale down server นะครับเซิร์ฟเวอร์ไม่เคยมีปัญหานะครับตั้งแต่ผมใช้งานมานะครับในขณะเดียวกันตัว Mongo ให้ search capabilities กับผมในการทำ analytics นะครับในหลายๆช่องทางนะครับแล้วก็ live chat process ของผมหลังจากที่เคสถูก escalate ไปที่ agent นะครับแล้วมันจะต้องต่อ support ทุกอย่างผ่าน streaming live chat ก็สามารถ integrate ได้นะครับมีฟีเจอร์ vector search นะครับซึ่งฟีเจอร์ vector search เนี่ยจริงๆมันทำให้ฟีเจอร์หนึ่งในตัว NLP ของผมถูก replace ไปนะครับก็คือจริงๆแล้วถ้าเป็นสาย Data ทุกท่านน่าจะรู้จัก Euclidean distance นะครับก็คือเป็นการหา similarity ระหว่าง input กับข้อมูลที่เรามีนะครับซึ่งตัว vector search เนี่ยก็ใช้คอนเซปต์ที่คล้ายๆกันฉะนั้นเราสามารถ replace ตัวนี้ได้ด้วยความสามารถของตัว Mongo นะครับแล้วก็มีเรื่อง performance scaling นะครับอันนี้ผมไม่เคยต้องปวดหัวนะครับนอกจากเสียว่ามันไป beyond กว่าที่ผมคาดเอาไว้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่อง security นะครับทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงดีเทลก็เป็นเรื่องของการทำ encryption แล้วก็เรื่องของการ wireless IP domain ต่างๆนะครับการ set up ตรงนี้ก็คือทาง Mongo เนี่ยสามารถช่วย support นะครับ developer ได้ในการทำส่วนนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในวันนี้ขอบคุณมากครับ